สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ท็อกเทซี่เล่าซีรีส์ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากยูอิถูกขู่ทำร้ายโซอิจิเริ่มตีตัวออกห่างจากเธอเขาอ้างว่ามันเพื่อความปลอดภัยของยูอิแล้วก็ให้โยชิโร่คอยดูแลแทนส่วนตัวเขาพยายามจัดการเรื่องทั้งหมดด้วยตัวเองแต่แล้วโยชิโร่กลับสารภาพบางอย่างกับยูอิว่าที่จริงแล้วเรื่องราวหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอก่อนหน้านี้คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดก็คือโซอิจิไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ยูอิได้หรือแม้แต่ผู้ชายที่เคยคบกับเธอที่อยู่ดีๆก็หายตัวไปแบบไร้ร่องรอยยูอิแทบไม่อยากเชื่อว่าคนอย่างโซอิจิจะทำเรื่องแบบนั้นได้แต่พอได้เจอเขาอีกครั้งจากที่เคยไว้ใจกลายเป็นระแวงและหวาดกลัวแทนจนกระทั่งคืนนั้นโซอิจิแอบมาหาเธอถึงห้องตอนแรกยูอิคิดว่ามันคงเป็นแค่ความฝันแต่พอเธอลืมตาขึ้นก็รู้ทันทีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันคือเรื่องจริงยูอิพยายามถามโซอิจิให้ชัดอยากให้เขาอธิบายความจริงทั้งหมดกับเธอแต่โซอิจิกลับเลือกที่จะเงียบเขาไม่ตอบอะไรเลยแล้วก็เดินหนีไปทันทียูอิพยายามติดต่อเขาทุกทางทั้งส่งข้อความโทรหาหรือแม้แต่ไปเคาะประตูห้องของเขาแต่เขาก็ไม่อยู่ไม่มีแม้แต่คำตอบกลับมาสุดท้ายเธอจึงตัดสินใจไปหาเขาที่บ้านด้วยตัวเองและที่นั่นเองเธอก็ได้บังเอิญเจอกับคุโรกิภรรยาของท่านประธานทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันเรื่องของโซอิจิคุโรกิเล่าว่าท่านประธานเคยเล่าให้เธอฟังว่าสมัยก่อนเขาแต่งงานกับแม่ของโซอิจิเพราะพลาดมีลูกตอนนั้นแม่ของโซอิจิยังเด็กมากยังไม่อยากแต่งงานและไม่พร้อมจะมีลูกเลยด้วยซ้ำหลังจากนั้นทั้งคู่ก็หย่ากันตอนที่โซอิจิยังเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆตอนเด็กๆโซอิจิเป็นคนที่ยิ้มบ่อยมากแต่ที่จริงแล้วเขาไม่ได้ยิ้มเพราะมีความสุขเลยที่เขายิ้มเพราะพยายามอ่านสีหน้าคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลาเขารู้ดีว่าลูกชายต้องเจ็บปวดแค่ไหนเพราะเรื่องของแม่ตัวเองแต่เขาเองก็ทำอะไรไม่ได้เลยจนกระทั่งวันหนึ่งโซอิจิก็หยุดยิ้มไปโดยไม่มีใครรู้เหตุผลยูอิย้อนนึกไปถึงตอนเด็กๆเธอจำได้ว่าเคยบอกโซอิจิว่าไม่ต้องฝืนยิ้มก็ได้พอคุโรกิได้ยินแบบนั้นเธอก็เริ่มเข้าใจทุกอย่างทันทีว่าคำพูดสั้นๆนั้นอาจเป็นสิ่งที่โซอิจิอยากได้ยินที่สุดในชีวิตคุโรกิเชื่อว่าโซอิจิรักยูอิมากและบางทีเพราะเขารักมากเกินไปนั่นแหละที่ทำให้เขากลัวจนเลือกจะถอยห่างจากเธอก็นึกขึ้นได้ถึงที่ทั้งคู่เคยนั่งเล่นด้วยกันตอนเด็กๆพอคิดได้แบบนั้นเธอก็รีบวิ่งไปที่นั่นทันทีและก็จริงโซอิจินั่งอยู่ตรงม้านั่งเดิมที่เคยอยู่ด้วยกันยูอิเข้าไปหาเขาแล้วถามตรงๆว่าทำไมถึงต้องหนีเธอด้วยทั้งที่ตลอด18 ปีที่ผ่านมาคำพูดของเขาเคยช่วยเธอไว้หลายครั้งแม้บางเรื่องที่พูดอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมดแต่เธอก็รู้ดีว่าเขาพูดเพราะอยากให้เธอเข้มแข็งยูอิยังเชื่อว่าโซอิจิไม่เคยเปลี่ยนไปเลยเขาเป็นคนแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กคนที่อ่อนไหวเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ง่ายและเก็บทุกอย่างไว้ในใจตลอดเวลายูอิมองหน้าเขาอย่างจริงจังก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเขาเธอยอมรับได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องกลัวอะไรอีกขอแค่ให้เขาเชื่อในตัวเธอก็พอเมื่อโซอิจิได้ยินแบบนั้นเขาก็พูดออกมาทันทีโดยไม่ลังเลเขาบอกว่าเขารักเธอรักมากจนห้ามตัวเองไม่ได้มันเป็นความรู้สึกตรงไปตรงมาที่เขาเก็บไว้มาตลอดยูอิได้ยินคำพูดนั้นก็ยิ้มทางน้ำตาก่อนจะตอบกลับไปอย่างมั่นใจว่าเธอก็รักเขาเหมือนกันเมื่อทั้งคู่กลับมาถึงห้องความรู้สึกที่กดไว้ในใจมานานก็ระเบิดออกทั้งยูอิและโซอิจิแสดงความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างเก็บไว้มาตลอดเหมือนคนที่โหยหากันมานานและในที่สุดก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งเช้าวันต่อมาโยชิโร่มารอรับยูอิเหมือนทุกวันแต่ครั้งนี้ยูอิตัดสินใจบอกความจริงกับเขาว่าตอนนี้เธอกำลังคบกับโซอิจิ
ยูชิโร่บอกว่าเขาจะไปทำงานก่อนแล้วก็เดินจากไปเธอมองตามเขาแต่ในใจลึกๆก็ยังอดกังวลไม่ได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับโยชิโร่จะยังเหมือนเดิมได้ไหมหลังจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้ง3คนจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ